ค่ะวันนี้นะคะก็ขอเชิญทุกท่านรับประทานอาหารร่วมกันตามอัธยาศัยได้เลยนะคะวันนี้เรามีเมนูอาหารหลากหลายเลยค่ะมีบุฟเฟ่อาหารไทยนะคะเมนูหลากหลายให้ท่านเลือกรับประทานนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของอาหารมังสวิรัติด้วยนะคะไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะมีข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่ทอดนะคะอยู่ฝั่งตรงข้ามของห้องจัดเลี้ยงค่ะซึ่งเจ้านี้นะคะคอนเฟิร์มโดยเจ้าสาวของเราเลยนะคะว่าอร่อยมากๆอยากให้ไปลิ้มลองกันค่ะมีทั้งข้าวมันไก่ต้มและข้าวมันไก่ทอดเลยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมีบาร์บีคิวหมูไก่เนื้อค่ะอยู่ที่บริเวณลานนอกบ้านนะคะอย่าลืมไปชิมกันนะคะเจ้านี้ก็ทราบบอกว่าอร่อยเด็ดมากๆและถ้าใครร้อนๆนะคะแวะที่บูธเชงเซมีของเราได้เลยค่ะมีขนมหวานเย็นๆนะคะให้ท่านได้รับประทานกันให้ชื่นใจแล้วก็มีเครื่องดื่มหลากหลายไว้ให้บริการทั้งแบบมีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับประทานอาหารในวันนี้ค่ะ Ladies and gentlemen, please feel free to enjoy the dinner together at your convenience. Buffet dinner featuring a variety of Thai dishes, steamed chicken rice, fried chicken, barbecue pork, chicken and beef, also a cheng suey and a variety of beverages. We hope you enjoy the food and have a wonderful time together. Thank you very much.